อะไรคะเนี่ย ไซส์เล็กอันนี้ไซส์กลางอันนี้ไซส์ใหญ่ โอ้ไซส์ใหญ่ อันนี้เป็นไซส์ใหญ่ โอเคค่ะ นี่น่าจะเป็นปู่ของเขา ปู่ อันนี้พ่ออันนี้ลูก ลูก โอเคล็อบสเตอร์ใส่ชีสสวัสดีค่ะทุกคน เอ้าทำไมยังแบบนี้ เราอยู่กันที่บ้านซ่านเนาะพาทุกคนมาเดินตลาดบ้านซ่านเนาะนะคะ อันนี้ก็ยังกลางวันอยู่เนาะ เอ้ยยังเพิ่งจะเย็นเนาะนะคะ ยังแล้วฝนก็ตกเนาะนะคะ คนยังไม่เยอะเท่าไหร่ พาทุกคนเดินดูก่อนนะคะว่ามีอะไร ร้านไทยฟู้ดร้านไทยฟู้ดโอเค thank you แล้วเลยมีล็อบสเตอร์ตัวใหญ่เลยตั้งตัวใหญ่ๆล็อบสเตอร์เนาะล็อบสเตอร์ซีฟู้ดค่ะทุกคนซีฟู้ดซีฟู้ดโอ้ฉลามทุกคนสุดยอดกุ้งตัวใหญ่ๆล็อบสเตอร์ เดี๋ยวนะเดินดูก่อนไม่รู้ว่าจะกินอะไรดีสวัสดีค่ะมีหลายร้านให้เลือกเลยนะคะตลาดบ้านสร้างเนาะนะคะทุกคนตัวเบลเลอร์คอปเตอร์ตัวเบลเลอร์เลยน่าจะเป็นร้านเดียวกันเนาะแต่เป็นหลายที่เดี๋ยวพาทุกคนเดินดูว่ามีอะไรบ้างนี่เป็นขนมปังทาเนยเนาะนะคะราคาก็ข้างบนเนาะนะคะ100เป็นทอดเป็นโรตีตรงนี้เป็นโรตีน้ำทับทิมนี่จะเป็นบาร์บีคิวจระเข้ซอรี่ Hello น้ำปั่นไหมครับไอมิลค์ นี่ก็ฮาลาลเนาะนะคะอันนี้จะเป็นซูชินะคะทุกคนซูชิอันนี้จะเป็นกุ้งเผาแล้วนะคะ250กุ้งเผานี่จะเป็นพวกยำเป็นข้าวผัดเดี๋ยวกลับมา นี่เป็นบาร์บีคิวต้องน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นทอดด้วยละทอดมีไก่ทอดตลาดบ้านซ่านเนาะฟิชสปาโปเตโต้มันเผามันฝรั่งเผาผลไม้รวม Nah,
คอนที่หลังเดี๋ยวดูคอนอยากกินคอนร้อนๆเลย อยู่นี่เนาะคอน โอเค ร้านนี้เขาขายทั้งข้าวโพดเผาข้าวโพดเผาข้าวโพดต้มข้าวโพดคอนคอนคอนอันนี้เป็นไอ้นี่น่าจะหมดแล้วเนาะตรงนี้ตลาดบ้านซ่านค่ะทุกคนเก็บนะคะโรตีด้านในก็มีนะคะเห็นไหมนี่เป็นทาโกยากิเดี๋ยวอันนี้ผัดไทยก็จะได้กินย่างเล่าตำ ปลาเผาทุกคนปลาเผานี่จะเป็นกุ้งเต้นกุ้งเต้นฝั่งนี้จะน้ำอ้อยค่ะทุกคนนี่ร้านโปรด ส้มตำBây giờ là muaเป็นฮาลาลทั้งน่าจะทั้งหมดเลยเนาะนะคะทุกคนเรามาอยู่ที่ร้านนี้เนาะนะคะ น่าจะฮาลาลแหละเพราะว่ามันเป็นซีฟู้ดเนาะนะคะทุกคนเดี๋ยวดูนี่ก็เป็นเมนูต่างๆเนาะนะคะ เดี๋ยวเราสั่งเลยดีกว่านี่เราอยู่กันที่บ้านซ่านเนาะนะคะทุกคนเดี๋ยวมาหาอะไรกินกันเนาะนะคะดูว่ามีอะไรบ้างเนาะนะคะมีเชฟพ่อครัวแม่ครัวจะอยู่ด้านหลังเลยนะ ไซส์เล็กอันนี้ไซส์กลางอันนี้ไซส์ใหญ่ โอ้ไซส์ใหญ่ อันนี้เป็นไซส์ใหญ่ โอเคค่ะ นี่น่าจะเป็นปู่ของเขา ปู่ อันนี้พ่ออันนี้ลูก
ไปนารีนี่เป็นผัดไทยกุ้งเนาะนะคะทุกคนนี่เป็นกุ้งนึ่งมะนาวเนาะนะคะทุกคน